พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูมีข่าวดีจะบอกจ้าแววดาวสาวน้อยวัย20 ปีวิ่งเข้ามาหาพ่อแม่ที่นั่งพักผ่อนอยู่ที่ชานบ้านเธอกอดท่านทั้งสองไว้แน่นใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มข่าวดีอะไรหรือลูกเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อยสิหนูสมัครงานที่กรุงเทพติดแล้วค่ะพ่อได้เป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่งเริ่มงานวันอาทิตย์หน้าเลยละดีใจจังจะได้มีรายได้ให้พ่อกับแม่ จริงเหรอจ๊ะลูกแม่ดีใจด้วยนะที่ได้งานทำสักทีแต่ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่หรอกเก็บเงินไว้ใช้เองก็พอไม่เป็นไรค่ะแม่หนูอยากช่วยพ่อกับแม่อยากตอบแทนพระคุณที่เลี้ยงหนูมาถ้าหนูไปทำงานที่กรุงเทพจะได้ส่งเงินมาให้พ่อแม่เยอะๆเลยลูกพูดแบบนี้พ่อกับแม่ก็ภูมิใจนะแต่อย่าฝืนอะไรเกินตัวสุขภาพสำคัญที่สุดนะลูก แล้วเรื่องที่อยู่ละจ้าลูกหนูจะไปพักที่ไหนค่าเช่าหอพักที่กรุงเทพน่ะแพงนะลูกไม่ต้องห่วงค่ะแม่ทางร้านเขามีหอพักให้พนักงานอยู่ฟรีเลยเป็นสวัสดิการพิเศษหนูก็เลยไม่ต้องเสียค่าเช่าหอพักด้วยอย่างนี้ก็ดีแล้วลูกประหยัดได้เยอะเลยพ่อกับแม่ก็หายห่วงจ้ะหนูสัญญาว่าจะรักษาตัวดีๆทำตัวเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์ตั้งใจทำงานจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลยละจ้ะพ่อกับแม่ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มกว้างกอดลูกสาวไว้แนบอกพวกเขาอวยพรให้แววดาวเดินทางปลอดภัยและประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานที่กรุงเทพวันรุ่งขึ้นแววดาวก็เก็บข้าวของเตรียมตัวออกเดินทางไปผจญภัยในดินแดนแห่งความฝันเธอกอดพ่อกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะโบกมือลากันที่สถานีขนส่งขณะที่รถทัวร์วิ่งห่างออกไปแววดาวแอบเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้าพลางมองออกไปนอกหน้าต่างเธอตั้งใจว่าจะเป็นคนดีทำงานอย่างสุจริตไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังการเดินทางใช้เวลาหลายชั่วโมงแววดาวจึงมีเวลาใคร่ครวญถึงอนาคตของตัวเองในเมืองใหญ่เธอสงสัยว่าชีวิตการทำงานที่กรุงเทพจะราบรื่นเหมือนในจินตนาการหรือเปล่าจะมีอุปสรรคอะไรรออยู่บ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นเธอเชื่อมั่นว่าจะผ่านทุกเรื่องไปได้ดีเมื่อไปถึงสถานีขนส่งกลางกรุงเทพทุกอย่างช่างแตกต่างจากบ้านนอกเสียจริงผู้คนพลุกพล่านเสียงเซ็งแซ่ดังไปหมดแววดาวรู้สึกตัวเล็กและหวาดหวั่นเล็กน้อยแต่พยายามทำใจให้สงบเป็นสถานที่ใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้เราต้องปรับตัวให้ได้สิสู้ๆเธอพูดให้กำลังใจตัวเองก่อนจะแบกกระเป๋าเดินไปขึ้นรถแท็กซี่เพื่อเดินทางต่อไปยังหอพักพนักงานสถานที่ที่เธอจะเริ่มต้นชีวิตการทำงานครั้งแรกเมื่อไปถึงหอพักเธอก็ยกกระเป๋าเข้าห้องพักที่จัดเตรียมไว้ให้แม้จะเป็นห้องเล็กๆแต่ก็พออยู่ได้อย่างสุขสบายเธอเริ่มเก็บข้าวของจัดห้องให้เป็นระเบียบแล้วอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมเข้านอนพรุ่งนี้เธอต้องตื่นเช้าไปทำงานในวันแรกจึงควรเข้านอนแต่หัวค่ำก่อนเข้านอนแววดาวก็มองดาวบนท้องฟ้าพลางนึกถึงพ่อแม่ที่บ้านนึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะทำงานอย่างซื่อสัตย์และส่งเงินให้ท่านได้ใช้จ่ายวันรุ่งขึ้นเธอก็ตื่นแต่เช้าเตรียมตัวแต่งหน้าทาปากให้สวยงามใส่ชุดฟอร์มพนักงานที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ก่อนจะรีบเดินทางไปที่ร้านอาหารเพื่อเริ่มงานในวันแรกเมื่อไปถึงร้านเธอก็เดินเข้าไปหาหัวหน้าพนักงานทันทีสวัสดีค่ะฉันชื่อแววดาวมาเริ่มงานวันแรกค่ะยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะแต่หัวหน้าพนักงานกลับทำหน้าบึ้งตึงพูดเสียงห้วนใส่เธออ๋อพนักงานใหม่นี่เองเริ่มงานวันแรกก็มาสายซะแล้วตั้งใจทำงานหน่อยนะยะแววดาว
อึ้งไปกับน้ำเสียงที่แสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่เธอก็มาถึงร้านก่อนเข้างานเสียด้วยซ้ำแต่ถูกหาว่ามาสายอย่างนั้นเธอจึงรีบขอโทษและเข้าไปข้างในร้านทันที ระหว่างวันแววดาวทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจคอยรับออเดอร์จากลูกค้าเดินเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มอย่างว่องไวไม่มีข้อผิดพลาดใดแต่เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักบรรยากาศในร้านก็เริ่มเปลี่ยนไปเฮ้ยสาวน้อยเดินมานี่หน่อยสิขอเบอร์หน่อยได้ไหมอยากจะทำความรู้จักเธอสักหน่อยแววดาวปฏิเสธอย่างสุภาพแต่ลูกค้าบางคนที่มาเป็นกลุ่มก็พากันส่งเสียงผิวปากตะโกนจีบและวิพากษ์วิจารณ์เธอต่างๆนานาทำให้เธอรู้สึกอึดอัดใจอย่างมากแถมเพื่อนพนักงานบางคนก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรพยายามกลั่นแกล้งใส่ร้ายเธอให้ดูแย่ในสายตาหัวหน้าแทนที่จะคอยให้คำแนะนำอย่างที่เธอคิดไว้ทำไมเขาไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะที่นี่ไม่ได้น่าอยู่อย่างที่คาดเอาไว้เลยแล้วฉันจะทนอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหนกันนะเธอครุ่นคิดอย่างหนักก่อนที่จะต้องรีบลุกขึ้นมาทำงานต่อเพราะช่วงพักเที่ยงใกล้จะหมดลงแล้วหลังจากเสร็จงานในช่วงเย็นแววดาวก็เดินกลับหอพักอย่างเหนื่อยอ่อนเธอรู้สึกผิดหวังกับทุกอย่างที่เจอวันแรกของการทำงานแต่ก็ยังคงหาทางออกกับตัวเองไม่ได้อย่าท้อนะแววดาวทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเราต้องอดทนไว้เธอพูดให้กำลังใจตัวเองพร้อมกับเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้าก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงนึกไปถึงความฝันที่สวยหรูที่เคยคาดหวังเอาไว้แต่ตอนนี้ความจริงที่ได้เห็นกลับไม่สวยงามดั่งใจคิดเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลและดูท่าจะขรุขระมากกว่าที่คาดไว้เป็นไหนๆหนูต้องผ่านมันไปให้ได้ต้องอดทนและต่อสู้เธอบอกกับตัวเองเบาๆก่อนจะพลอยหลับไปด้วยความอ่อนล้าปล่อยให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนหลังจากเจอเรื่องหนักอึ้งมาทั้งวันชีวิตของการทำงานในเมืองกรุงช่างไม่ง่ายดายอย่างที่คิดสักเท่าไหร่แต่แววดาวก็มั่นใจว่าตราบใดที่ยังลงมือทำยังไม่ท้อถอยทางออกดีๆก็ต้องมีให้เห็นเสมอวันหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังล้างจานอยู่หลังร้านก็มีเสียงทักทายดังขึ้นเธอชื่อแววดาวใช่ไหมเป็นพนักงานใหม่ที่ย้ายมาอยู่ที่หอพักใช่หรือเปล่าแววดาวหันไปมองเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูอายุไล่เลี่ยกับเธอกำลังยืนยิ้มทักทายอยู่ค่ะฉันชื่อแววดาวเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานรู้จักกันได้ยังไงคะฉันชื่อพิมพากาเป็นพนักงานเสิร์ฟเหมือนกันเห็นเธอตั้งใจทำงานดีก็เลยอยากมาคุยด้วยรู้สึกเห็นใจเธอเหมือนกันนะที่ต้องมาเจอเรื่องหนักอึ้งตั้งแต่วันแรกขอบคุณนะที่เข้าใจทำงานที่นี่มันต่างจากที่คิดไว้เยอะเลยบางทีฉันก็รู้สึกไม่ไหวเหมือนกันนะแววดาวยิ้มให้พกาอย่างขอบคุณเธอดีใจที่ได้เจอเพื่อนที่เข้าใจและพร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้รู้สึกอุ่นใจและมีกำลังใจมากขึ้นหลังจากวันนั้นแววดาวกับพิมพากาก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้กันคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยแบ่งเบาภาระความเครียดความกดดันก็เบาลงอีกด้านหนึ่งหลังเลิกงานในแต่ละวันแววดาวก็มักจะโทรศัพท์ไปคุยกับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดเป็นประจำเล่าเรื่องการใช้ชีวิตที่กรุงเทพโดยมักจะเล่าเรื่องดีๆเพื่อไม่ให้ท่านเป็นห่วงหนูสบายดีจ้ะงานที่ร้านก็ราบรื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเดี๋ยวสิ้นเดือนหนูจะรีบส่งเงินไปให้นะจ๊ะพ่อกับแม่ดีแล้วลูกพ่อกับแม่สบายดีอย่าเพิ่งเร่งส่งเงินมาเลยเก็บไว้ใช้ก่อนนะแม่ห่วงแต่ความเป็นอยู่ของหนูมากกว่าไม่เป็นไรค่ะแม่หนูมีเงินพอใช้ที่พักที่กินก็ฟรีหมด
หนูอยากให้พ่อกับแม่ได้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือมากกว่าหนูทำงานได้ก็ต้องตอบแทนพ่อแม่บ้างลูกพูดถูกพ่อกับแม่ดีใจที่หนูเป็นเด็กดีมีความกตัญญูอย่างไรก็ต้องรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะค่ะพ่อหนูจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดงานที่นี่สบายมากไม่ต้องห่วงนะคะหลังจากวางสายแววดาวก็นั่งคิดทบทวนคำพูดของตนเองที่เล่าให้พ่อกับแม่ฟังมันค่อนข้างต่างจากความจริงแต่เธอก็ทำไปเพราะไม่อยากให้ท่านเป็นห่วงหรือคิดมากยังไงหนูก็ต้องสู้ต่อไปค่ะจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆและอดทนต่อไปเธอบอกกับตัวเองเสมอเช้าวันต่อมาแววดาวตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังและกำลังใจเต็มเปี่ยมพร้อมจะออกสู้งานที่ต้องเจออุปสรรคท้าทายอีกครั้งแต่คราวนี้เธอมีแรงใจที่จะผ่านมันไปได้แน่นอนบางครั้งสิ่งดีๆในชีวิตอาจไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โตเสมอไปแต่เป็นกำลังใจจากเพื่อนคำให้กำลังใจจากครอบครัวบางทีก็เป็นพลังผลักดันสำคัญให้เราเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคงวันหนึ่งขณะที่แววดาวกำลังยกอาหารเสิร์ฟให้แขกเธอบังเอิญเดินสะดุดสายไฟที่วางระเกะระกะร่างกายเซถลาไปข้างหน้าจนอาหารในถาดที่ถือไว้หล่นกระจายเกลื่อนพื้นตายจริงเละเทะหมดเลยจะทำยังไงดีเนี่ยเธอร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจรีบก้มลงเก็บเศษอาหารและถ้วยชามที่แตกกระจายนั้นขึ้นมาแต่ไม่ทันใดก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลังอะไรกันนะทำอะไรหกเลอะเทอะอย่างนั้นให้คนไปเช็ดพื้นให้สะอาดให้หมดเดี๋ยวนี้แล้วค่าอาหารรอบนี้หักเงินเดือนเธอก็แล้วกันจำไว้นะพนักงานอย่างเธอหาได้ทุกที่แต่ลูกค้ามีมากกว่าเยอะแววดาวได้แต่ก้มหน้างดตอบรับเสียงเบาหวิวก่อนจะวิ่งไปหยิบอุปกรณ์มาทำความสะอาดเช็ดถูที่เลอะเทอะจนเงางามเหมือนเดิมภายใต้สายตาลูกค้าและพนักงานคนอื่นๆหลังเลิกงานวันนั้นระหว่างที่เธอกำลังเดินออกจากร้านก็มีคนเรียกเธอเอาไว้แววดาวเข้ามาคุยกับลุงหน่อยสิแววดาวหันไปมองตามเสียงนั้นเห็นเจ้าของร้านที่ปกติไม่ค่อยอยู่ที่ร้านนักวันนี้เขานั่งรออยู่ในห้องทำงานเธอจึงรีบเข้าไปหาด้วยใจระทึกไม่แน่ใจว่าจะโดนต่อว่าหรือโดนไล่ออกหรือเปล่านั่งลงเถอะลุงอยากคุยเรื่องเมื่อตอนเที่ยงน่ะเห็นเธอทำอาหารหกเลอะเทอะโดนผู้จัดการดุไปพักใหญ่เลยขอโทษนะคะเจ้านายดิฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นแค่เผลอสะดุดสายไฟดิฉันขอโทษนะคะลุงไม่ได้ตำหนิอะไรหรอกเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้มันเป็นอุบัติเหตุน่ะที่สำคัญเธอตั้งใจทำงานและขยันขันแข็งลุงเห็นนะเธอทำได้ดีจริงๆขอบคุณมากค่ะเจ้านายดิฉันยินดีเต็มที่ที่จะทำงานอย่างสุดความสามารถค่ะดีมากลุงชอบคนอย่างเธอแหละมีความมุ่งมั่นและอดทนสูงเอาละส่วนเรื่องค่าอาหารที่เสียหายไม่ต้องหักเงินเดือนเธอหรอกลุงจะจ่ายให้เธอเองอุบัติเหตุแบบนี้เจ้าของร้านต้องรับผิดชอบบ้างแววดาวอึ้งไปนิดหนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความดีใจเธอซาบซึ้งในความเมตตาของเจ้าของร้านคนนี้เป็นอย่างมากขอบพระคุณท่านมากนะคะดิฉันสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะเอาละรู้แบบนี้แล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปนะไว้ถ้าลุงมีอะไรต้องให้ช่วยจะบอกเธออีกทีตอนนี้ก็กลับไปพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำงานใหม่แววดาวยิ้มรับอย่างกระตือรือร้นก่อนจะก้มลงกราบขอบคุณเจ้านายอีกครั้งแล้วเดินออกจากร้านอย่างเบาใจการที่ได้เจอคนดีคอยเอ็นดูและเข้าใจเธอแบบนี้
ทำให้เธอมีกำลังใจทำงานต่อไปอีกนาน ต่อให้ต้องเจออุปสรรคมากแค่ไหน แต่เธอก็พร้อมจะผ่านมันไปให้ได้ เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ ปลุกตัวเองให้มีพลังฮึดสู้อีกครั้ง ก่อนจะเดินทางกลับไปยังห้องพักด้วยรอยยิ้ม หลายปีผ่านไป แววดาวก็ยังคงทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ เธอได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟด้วยความซื่อสัตย์ขยันขันแข็ง และความใส่ใจในการบริการ เธอจึงเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน พิมพกา เธอไปดูแลโต๊ะ5หน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะตามไป โอเคจ้า หัวหน้า เชื่อมือฉันได้เลย เพื่อนสนิทอย่างพิมพกาคอยช่วยแบ่งเบางานให้เธอเสมอทำให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่น แม้จะต้องเหนื่อยบ้าง แต่ทั้งคู่ก็มีความสุข และมีรายได้เป็นกอบเป็นกำพอที่จะเก็บออมส่งให้ครอบครัว วันหนึ่งเจ้าของร้านก็เรียกแววดาวเข้าไปพบที่ห้องทำงาน เธอแอบกังวลว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นเจ้าของร้านที่หน้าตาซีดเซียวนอนป่วยอยู่บนเตียง เจ้านายคะ ท่านไม่สบายเหรอคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ลุงป่วยหนักอ่ะ คงอยู่ได้อีกไม่นานละเลยอยากเรียกเธอมาคุยนิดหน่อยแววดาวอึ้งไปกับสิ่งที่ได้ยิน น้ำตาเริ่มคลอเบ้าเมื่อเห็นสภาพของเจ้านายที่เคยแข็งแรง ตอนนี้ดูอ่อนแอสูบผอมลงไปมากแววดาวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาลุงเห็นความดีความตั้งใจของเธอมาตลอด เธอเป็นคนดีมากๆเลยนะ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งมากเลยค่ะที่นายให้โอกาสและไว้วางใจตัวดิฉันจะขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะเออแล้วเธอคิดอยากจะมีร้านเป็นของตัวเองไหมล่ะแววดาวงงกับคำถามนั้นแต่ก็ตอบออกไปตามความรู้สึกถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะคะแต่ดิฉันคงไม่มีทุนมากพอหรอกค่ะดิฉันแค่อยากหารายได้เลี้ยงดูตัวเองและส่งเงินให้พ่อแม่ที่บ้านเท่านั้นเองงั้นเด้องั้นลุงขอมอบร้านนี้ให้เธอดูแลต่อไปแล้วกันนะจะได้มีกิจการเป็นของตัวเองพัฒนาต่อยอดไปได้อีกไกลคำพูดนั้นทำเอาแววดาวอึ้งเธอไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยเธอสมควรที่สุดแล้วล่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาลุงเห็นแล้วว่าไม่มีใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ไปมากกว่าเธอเลยเพราะความซื่อสัตย์ขยันกตัญญูทำให้ลุงเชื่อใจว่าเธอจะบริหารร้านนี้ไปได้แววดาวปล่อยโฮออกมาก่อนจะคุกเข่าลงข้างเตียงของเจ้านายจับมือท่านไว้แน่นด้วย2 มือขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณที่ไว้วางใจหนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดสารเจตนารมณ์ของท่านทางเจ้าของร้านนั้นได้เซ็นมอบร้านให้กับแววดาวอย่างถูกต้องตามกฎหมายขอบใจมากนะต่อจากนี้ไปร้านนี้เป็นของเธอแล้วเจ้าของร้านยิ้มน้อยๆก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบแววดาวได้แต่ร่ำไห้อาลัยเจ้านายผู้เป็นดั่งพ่อคนที่2ของเธอขณะเดียวกันก็ปวดร้าวที่ต้องสูญเสียท่านไปหลังจากวันนั้นแววดาวจึงได้สานต่อตำแหน่งเจ้าของร้านเธอบริหารร้านด้วยความเข้มแข็งควบคู่ไปกับความเอาใจใส่ลูกค้าและพนักงานบรรยากาศการทำงานเริ่มอบอุ่นสะท้อนกลับมาเป็นผลกำไรที่งอกงามขึ้นเรื่อยๆพ่อจ๋าแม่จ๋าคราวนี้หนูส่งเงินให้เยอะหน่อยนะจ๊ะพ่อจะได้มีเงินสร้างบ้านและซื้อรถใหม่หนูทำสำเร็จแล้วค่ะลูกเก่งมากเลยแววดาวแม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆแววดาวยิ้มกว้างในที่สุดความฝันก็เป็นจริงความพยายามก็ไม่สูญเปล่าเธอสามารถยืนหยัดและประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานครอบครัว
และชีวิตความเป็นอยู่ได้อย่างที่หวังจากวันนั้นชื่อเสียงของร้านอาหารก็ขจรกระจายไปไกลมีลูกค้าแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนไม่ขาดสายทั้งอิ่มอร่อยอิ่มบุญและอิ่มใจไปกับเรื่องราวชีวิตของเจ้าของร้านที่โชคโชนผ่านอุปสรรคนานับประการเรื่องราวทั้งหมดของแววดาวจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าไม่ว่าเราจะเกิดที่ใดมีพื้นเพอย่างไรหากมีความมุ่งมั่นอดทนซื่อสัตย์และกตัญญูสักวันหนึ่งความสำเร็จและความสุขย่อมเป็นของเราจนได้จบบริบูรณ์โอ้ยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นดอกหญ้าหันไปมองต้นเสียงก็พบว่าคนงานหนุ่มคนหนึ่งล้มลงกับพื้นสีหน้าของเขาบ่งบอกถึงความเจ็บปวดดูเหมือนเขาจะเผลอไปเหยียบโดนไม้ปลายแหลมเข้าแน่ๆคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะดูท่าทางเจ็บมากเลยดอกหญ้ารีบเข้าไปประคองคนงานคนนั้นเธอก้มลงมองที่ขาก็พบว่ามีเลือดไหลซึมออกมาตรงบริเวณข้อเท้าคงจะถูกกิ่งไม้แห้งที่มีปลายแหลมทิ่มเข้าไปขอบคุณที่เป็นห่วงครับคุณหนูผมไม่เป็นไรครับแค่เผลอเหยียบโดนกิ่งไม้ปลายแหลมเข้าเท่านั้นเองคนงานหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นยืนพลางปัดฝุ่นที่เปื้อนเสื้อผ้าออกเขายิ้มให้ดอกหญ้าเพื่อให้เธอคลายความกังวลแม้สีหน้าจะยังฉายแววเจ็บปวดอยู่ดูแผลสิคะเลือดออกไม่น้อยเลยต้องรีบไปทำแผลแล้วนะคะเดี๋ยวจะติดเชื้อเอาขอบคุณมากครับคุณหนูแต่ผมไม่อยากรบกวนเวลาคุณหนูเลยผมจัดการเองได้ครับอย่าฝืนทำงานต่อเลยค่ะถ้าแผลลึกแล้วไม่ทำความสะอาดมีหวังอักเสบแน่ๆเดี๋ยวฉันไปหายามาทาให้ว่าแล้วดอกหญ้าก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านทิ้งให้ประนดมองตามอย่างงุนงงปนความประทับใจในความใจดีของเธอเขานึกไม่ถึงว่าคุณหนูไรอ้อยจะมีน้ำใจถึงขนาดนี้ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนประนดนั่งพักอยู่ใต้ร่มไม้เขามองบาดแผลที่ข้อเท้าตัวเองด้วยสายตาครุ่นคิดในใจนึกบ่นตัวเองที่ประมาทจนโดนไม้ทิ่มเอาหวังว่าคงจะไม่โดนหัวหน้าคนงานดุเพราะเรื่องนี้ไม่นานจากนั้นดอกหญ้าก็วิ่งกลับมาพร้อมอุปกรณ์ทำแผลเธอนั่งลงข้างๆประนดค่อยๆหยิบสำลีชุบแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดรอบๆแผลอย่างเบามือโอ๊ยเจ็บจังเลยครับประนดร้องครางออกมาอย่างอดใจไม่ได้เพราะความแสบนั่นเองแต่ก็รีบเม้มปากเอาไว้เพราะไม่อยากให้คุณหนูต้องเป็นห่วงไปมากกว่านี้ขอโทษนะคะเจ็บมากไหมไม่เป็นไรครับผมเริ่มชินกับความเจ็บแบบนี้แล้วดอกหญ้าชะงักมือไปนิดหนึ่งกับประโยคของเขาเธออยากรู้นักว่าจริงๆแล้วประนดเป็นใครกันแน่ทำไมถึงพูดราวกับมีประสบการณ์ชีวิตที่โชคโชนผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยทั้งที่หน้าตาก็ดูเป็นหนุ่มใหญ่ไม่ต่างจากเธอมากนักคุณประนดคะทำไมถึงต้องมาเป็นคนงานรับจ้างตรากตรำทำงานหนักที่ไร่แบบนี้ล่ะคะทั้งที่ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูเหมือนคุณจะมีการศึกษาที่ดีไม่ใช่หรอคะคุณหนูช่างสังเกตจริงนะครับอ้าวก็คุณพูดจาสุภาพเรียบร้อยสำเนียงชัดถ้อยชัดคำไม่เหมือนคนงานคนอื่นๆเลยนี่นาอย่าบอกนะว่าความจริงแล้วคุณเป็นท่านประธานปลอมตัวมาน่ะ ก็เกือบใกล้เคียงครับความจริงผมก็เพิ่งเรียนจบจากเมืองนอกแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านเกิดนะครับเห็นว่าที่ไร่อ้อยของคุณน่ะพ่อของคุณหนูกำลังรับคนงานผมก็เลยอยากมาลองทำหาประสบการณ์ชีวิตดูบ้างก่อนจะเปิดเทอมใหม่จะต้องไปเรียนต่อนะครับคำตอบของปนดทำเอาดอกหญ้าตาค้างเธอไม่คิดว่าคนงานหน้าใหม่ที่โดนไม้ทิ่มแทงจนเลือดซิบจะเป็นนักเรียนนอกที่อนาคตไกลแต่ยังมีคำถามอีกมากมายที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอมาตรฐานการศึกษาดีขนาดนี้
ทำไมถึงยอมมาเป็นคนงานในไร่ธรรมดาไม่ใช่สายงานสบายๆที่เหมาะกับวุฒิการศึกษาหลังจากเหตุการณ์วันนั้นดอกหญ้าก็แอบสังเกตปนดอยู่ห่างๆเธอสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของเขาและรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนงานธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนวันหนึ่งในขณะที่ดอกหญ้ากำลังเดินเล่นในสวนหลังบ้านเธอบังเอิญได้ยินเสียงสนทนาของปนดกับใครสักคนเธอแอบย่องเข้าไปใกล้ๆและแอบฟังเพื่อให้ฟังได้ชัดขึ้นครับทุกอย่างเรียบร้อยดีแผนการดำเนินไปได้สวยครับท่านดีมากนายต้องคอยสังเกตความเคลื่อนไหวในไร่อ้อยของตระกูลนี้ต่อไปเก็บข้อมูลมาให้ครบถ้วนเราจะได้วางแผนครอบครองกิจการนี้ได้อย่างราบรื่นดอกหญ้าตกใจจนเกือบหัวใจหยุดเต้นเธอไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินปานดที่เธอเพิ่งรู้สึกชื่นชมว่าเป็นคนดีกลับมาสอดแนมไร่อ้อยของครอบครัวเธอเพื่อช่วยคนอื่นยึดกิจการความรู้สึกผิดหวังผสมปนเปกับความโกรธแล่นปราดเข้ามาในหัวใจเธอประนดนี่มันเรื่องอะไรกันอะประนดหันมาตามเสียงตกใจก่อนที่จะรีบวางสายโทรศัพท์เขาเดินเข้ามาหาดอกหญ้าอย่างร้อนรนคุณหนูมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะครับผมขอเวลาอธิบายสักนิดนะครับไม่ต้องอธิบายแล้วฉันได้ยินหมดแล้วคุณเป็นแค่สายลับที่มาสอดแนมไร่อ้อยของพ่อฉันคุณหลอกลวงความไว้ใจของฉันหลอกให้ฉันคิดว่าคุณเป็นคนดีทางที่แท้จริงแล้วคุณเป็นแค่คนเห็นแก่ตัวไร้น้ำใจดอกหญ้าพูดจบก็วิ่งหนีไปด้วยน้ำตานองปานดมองตามอย่างเสียใจเขาอยากอธิบายความจริงให้เธอฟังเหลือเกินแต่ตอนนี้ดูท่าว่าจะเป็นเรื่องยากเขาถอนหายใจเฮือกใหญ่คิดหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ได้ในขณะเดียวกันดอกหญ้าก็วิ่งกลับเข้าไปที่บ้านทันทีเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าจะถูกหลอกแบบนี้เธอกอดเข่านั่งร้องไห้อยู่คนเดียวนาน2 นานก่อนจะเอนกายหลับตาลงอย่างอ่อนล้าเช้าวันใหม่มาเยือนเธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่องรอยคราบน้ำตาที่ยังเปื้อนอยู่บนใบหน้าเธอตัดสินใจเดินไปที่ไร่อ้อยเช่นทุกวันวันนี้กลับมีเป้าหมายที่แตกต่างนั่นก็คือการเผชิญหน้ากับประนดและสาวหาความจริงให้ได้เธอเหลือบมองไปรอบๆพยายามหาตัวเขาจนกระทั่งเห็นเขากำลังยกอ้อยขึ้นรถบรรทุกอยู่ไม่ไกลนักประนดเราต้องคุยกันหน่อยนะประนดชะงักมือก่อนจะวางอ้อยลงและหันมาสบตาดอกหญ้าสีหน้าของเขาดูเคร่งเครียดและกังวลแต่ก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจครับคุณหนูเรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่าครับเขาชี้ไปยังศาลาในสวนที่เงียบสงบแห่งหนึ่งทั้งคู่จึงเดินไปนั่งที่นั่นต่างฝ่ายต่างรู้ว่ากำลังจะมีบทสนทนาสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของกันและกันฉันอยากรู้ความจริงเรื่องที่คุณคุยกับใครสักคนในโทรศัพท์เมื่อวานมันคืออะไรกันแน่จริงๆแล้วผมถูกส่งมาจากองค์กรพิทักษ์ผืนป่าเพื่อสืบข้อมูลเกี่ยวกับแผนการบุกรุกผืนป่าของนายทุนบางกลุ่มหมายความยังไงพ่อของฉันสั่งให้บุกรุกทำลายป่านะเหรอผมกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับต้องขอโทษจริงๆครับที่ต้องปิดบังก็เลยต้องมาปลอมตัวเป็นคนงานที่ไร่ของฉันนะสิเพื่อจะแอบสืบความลับอะไรนั่นผมไม่มีทางเลือกจริงๆครับเพื่อคนอีกหลายชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้คุณหนูเข้าใจผมนะครับดอกหญ้านิ่งคิดอยู่นานเธอพยายามประมวลเรื่องราวทั้งหมดในใจเริ่มเข้าใจเหตุผลบางส่วนของปานดแต่อีกใจก็สับสนและหวาดระแวงเพราะปานดโกหกปิดบังเรื่องนี้มาตลอดถ้าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริงแล้วทำไมไม่เปิดเผยตั้งแต่แรกล่ะดอกหญ้าสบตาปานดเธอไม่อยากจะเชื่อใจเขาอีกแล้วแต่คำพูดจากใจจริงของเขาทำให้เธออดหวั่นไหวไม่ได้เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆก่อนจะหันหลังให้เขา
ฉันไม่รู้จะเชื่อดีหรือเปล่าแต่ขอเวลาหน่อยแล้วกันว่าแล้วเธอก็เดินจากไปอย่างเงียบๆทิ้งให้ประนตนั่งมองตามอย่างเป็นกังวลแต่เขาเข้าใจว่าดอกหญ้าคงต้องใช้เวลาตัดสินใจเขาหวังเพียงว่าเธอจะยอมเปิดใจรับฟังความจริงทั้งหมดหลังจากสนทนาอันหนักอึ้งดอกหญ้าก็แทบจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยเธอเลือกที่จะอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปเดินเล่นที่ไหนแม้กระทั่งไร่อ้อยที่เคยไปส่วนหนึ่งเพราะยังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ดอกหญ้ากำลังหลับอยู่ในห้องเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นคุณหนูดอกหญ้าครับคุณท่านให้ผมมาตามไปพบด่วนครับดอกหญ้าถอนหายใจก่อนจะเดินไปเปิดประตูเธอสงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรปกติพ่อเธอไม่ค่อยเรียกเธอไปพบสักเท่าไหร่เมื่อเข้าไปในห้องเธอพบว่านอกจากพ่อแล้วยังมีผู้ชายอีกคนนั่งรออยู่ด้วยซึ่งหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนั่งลงสิลูกพ่อมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยดอกหญ้าทำตามอย่างว่าง่ายแม้ในใจจะงุนงงก็ตามนี่คุณกิตติพงษ์เพื่อนสนิทของพ่อและเขาก็จะมาเป็นผู้ร่วมหุ้นธุรกิจใหม่ของเราด้วยสวัสดีครับคุณดอกหญ้ายินดีที่ได้รู้จักนะครับดอกหญ้ายิ้มรับและจับมือทักทายอย่างสุภาพแต่ลึกๆเธอไม่ค่อยชอบใจท่าทีเสแสร้งของอีกฝ่ายสักเท่าไหร่ความจริงแล้วคุณกิตติพงษ์กับพ่อวางแผนที่จะขยายกิจการโดยจะเข้าไปใช้ประโยชน์จากผืนป่าที่ติดกับไร่อ้อยของเรานายทุนใหญ่หลายคนให้ความสนใจที่จะร่วมลงทุนกับเรามากมายเลยละดอกหญ้าอึ้งไปกับสิ่งที่ได้ยินนึกถึงสิ่งที่ปนดเคยเล่าให้ฟังที่แท้เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้นี่เองใจหนึ่งเธอรู้สึกแย่ที่พ่อจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการบุกรุกทำลายผืนป่าแต่อีกใจเธอก็ดีใจที่ประนดไม่ได้โกหกเธอในเรื่องนี้พ่อคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องเข้ามาร่วมบริหารกิจการกับพ่อและคุณกิตติพงษ์เพราะในอนาคตสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องตกเป็นของลูกอยู่ดีหนูยังไม่พร้อมหรอกค่ะพ่ออีกอย่างเรื่องแผนการบุกรุกผืนป่านี่หนูไม่เห็นด้วยเลยป่านั้นเป็นแหล่งอาหารและรายได้ของชาวบ้านมาตั้งมากมายถ้าเราไปยึดที่มาทำธุรกิจพวกเขาจะเดือดร้อนกันหมดนะคะพ่อรู้ว่าลูกเป็นห่วงชาวบ้านแต่พ่อก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของบริษัทด้วยไม่งั้นเราจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะลูกคุณดอกหญ้าครับผมมั่นใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณพ่อจะนำพาธุรกิจของเราไปสู่จุดสูงสุดผมขอยืนยันในฐานะผู้ร่วมหุ้นคนใหม่ว่าจะทำให้ทุกอย่างถูกกฎหมายและมีมาตรฐานสากลครับอีกอย่างผมอยากจะชวนคุณดอกหญ้าไปทานอาหารเย็นด้วยกันวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้จะได้มีโอกาสพูดคุยกันให้มากขึ้นดอกหญ้าตะลึงและหน้าแดงกับคำชวนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเธอหันไปมองพ่อที่กำลังยิ้มอย่างพึงพอใจเหมือนกำลังจะจับเธอคู่กับชายตรงหน้าขอบคุณมากค่ะแต่คุณกิตติพงษ์คือหนูว่าไม่มีอะไรหรอกลูกพ่ออนุญาตให้ออกไปทานข้าวด้วยกันได้คุณกิตติเป็นคนดีที่พ่อไว้ใจที่สุดดอกหญ้ากัดริมฝีปากอย่างยากลำบากใจด้านหนึ่งเธออยากจะปฏิเสธให้จบไปแต่อีกด้านก็ไม่อยากขัดใจพ่อเกินไปสุดท้ายเธอก็ได้แต่พยักหน้ารับคำอย่างเสียไม่ได้งั้นเรานัดกันอีกทีนะครับว่าจะไปเมื่อไรแล้วผมจะให้คนมารับคุณที่บ้านดอกหญ้ายิ้มแย่ๆรับทว่าในใจกลับวอกแวกเธอแอบหวังให้ประนดมาช่วยพาเธอออกไปจากงานเลี้ยงนี้เสียจริงๆเพราะเขาคือคนเดียวที่รู้ใจเธอดี
รู้ว่าเธอไม่เห็นด้วยกับการบุกรุกป่าของพ่อ หลังจากดอกหญ้าไปทานอาหารเย็นกับกิตติพงษ์มา เธอก็ยิ่งแน่ใจว่าไม่ชอบเขาเลยสักนิดทางท่าทีหยิ่งยโสวางอำนาจ และการพูดถึงแผนบุกรุกป่าด้วยสีหน้าที่ยินดีทำให้เธออยากจะออกห่างจากเขาให้ไกลที่สุด วันต่อมาปราโนชก็แอบเข้ามาหาเธอที่สวนหลังบ้าน สีหน้าเคร่งเครียดกว่าทุกครั้ง คุณดอกหญ้า เราต้องรีบหยุดแผนการของพ่อคุณ และนายกิตติพงษ์อะไรนั่นแล้วล่ะ จริงเหรอ แล้วเราจะไปหยุดพวกเขาได้ยังไง พ่อไม่เคยฟังฉันเลยสักนิด ยังมีทางออกนะครับ พรุ่งนี้เช้าตรู่เจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจจะเข้ามาจับกุมพวกเขาในข้อหาบุกรุกป่าสงวน ดอกหญ้าอึ้งกับข่าวนี้ เธอรู้สึกแย่ที่พ่อของตัวเองจะต้องติดคุก แต่ก็ทำใจได้เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ประนดทำเพื่อปกป้องผืนป่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พ่อของเธอและนายกิตติพงษ์ถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกป่าสงวนและทุจริตติดสินบนไรอ้อยก็ตกเป็นของดอกหญ้าที่ต้องมารับช่วงต่อ โชคดีที่มีประนดคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือเธอในการบริหารจัดการทั้งคู่ร่วมกันสานต่อธุรกิจไร่อ้อยอย่างยั่งยืนพร้อมส่งเสริมให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูลต่อมาอีกไม่กี่ปีให้หลังทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขไม่เพียงแค่นั้นพวกเขายังเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่พร้อมจะจับมือกันทำในสิ่งที่ถูกต้องและอยู่เคียงข้างกันทุกย่างก้าวบนเส้นทางเดินของชีวิตที่ทอดยาวไกลไปข้างหน้าจบบริบูรณ์ดอกอ้อผมมีเรื่องจะคุยด้วยว่าไงคะพอลทรงพลนักเรียนหนุ่มผู้มีทุกสิ่งพร้อมสับทางหน้าตาฐานะและความสามารถแต่กลับแอบชอบและมีใจให้ดอกอ้อเพื่อนร่วมห้องสาวน้อยผู้เรียบง่ายมีจิตใจดีแม้ฐานะจะยากจนก็ตามเขาชวนเธอมาพบยังมุมอับของโรงเรียนเพื่อเปิดเผยความในใจที่มีต่อเธอมาเนิ่นนานดอกอ้อรู้สึกประหม่าเมื่อได้อยู่กับเพื่อนหนุ่มที่เป็นที่หมายปองของสาวๆเธอยืนกุมมืออย่างอายๆรอสิ่งที่อีกฝ่ายจะพูดออกมาผมชอบคุณชอบมานานแล้วตั้งแต่ได้เจอกันครั้งแรกค่ะพอดอกอ้อก็ชอบพอเหมือนกันนะคำสารภาพรักที่เก็บงำมานานถูกเปิดเผยออกมาจากใจของทั้งคู่ทำให้บรรยากาศรอบกายอบอวลไปด้วยความรักและความสุขต่างฝ่ายต่างเผยรอยยิ้มกว้างกับความรู้สึกดีๆส่งผลค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของดอกอ้อก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจเราเป็นแฟนกันนะผมสัญญาว่าจะดูแลคุณและรักคุณตลอดไปดอกอ้อพยักหน้ารับด้วยใบหน้าที่แดงก่ำแม้ความรักของทั้งคู่จะดูสดใสเพียงใดแต่ก็ใช่ว่าจะราบรื่นเมื่ออารุณาน้องสาวต่างมารดาของทรงพลได้พบเห็นพี่ชายที่กำลังหลงไหลในตัวของดอกอ้อพี่พอลพี่ทำอะไรอะคะทำไมมายืนกอดกับยายนี่เสียงตวาดดังลั่นทำให้ทั้งสองรีบพละออกจากกันอย่างตกใจและร้อนรนอารุณาจ้องมองดอกอ้อด้วยสายตาที่เกลียดชังก่อนจะก้าวเข้ามากระชากแขนของทรงพลออกห่างไม่เอานะคะพี่อย่ามายุ่งกับยายนี่เลยเธอไม่คู่ควรกับพี่พอหรอกดูสิฐานะก็ต่างกันลิบคบกันไปก็ไม่รอดหรอกพี่ไม่สนใจฐานะหรอกอารุณาพี่รักดอกอ้อจริงๆดอกอ้อยืนสั่นเทากำมือแน่นน้ำตาที่กลั้นเอาไว้เริ่มไหลออกมาเมื่อได้ฟังคำพูดที่ทิ่มแทงใจจากอารุณาก่อนจะตัดสินใจวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นโดยที่ทรงพล
ก็ยังตามไม่ทันดอกอ้อเดี๋ยวช่างเถอะค่ะพี่ปล่อยให้มันไปคนแบบนั้นไม่คู่ควรกับพี่หรอกพี่น่าจะคบคนฐานะที่เท่าเทียมกันมากกว่าทรงพลมองตามแผ่นหลังบางที่วิ่งหายลับไปอย่างเป็นห่วงก่อนจะหันมาเอ็ดน้องสาวอารุณามองหน้าพี่ชายด้วยสายตาที่เจ็บปวดเมื่อรู้ว่าตนเองไม่มีทางเปลี่ยนใจเขาได้เลยเธอกัดฟันกรอดก่อนจะเดินกระแทกเท้าจากไปขณะที่ใจคิดวางแผนทำเรื่องบางอย่างเพื่อกำจัดอุปสรรคอย่างดอกอ้อให้พ้นทางไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตามฉันจะไม่ยอมให้ใหญ่นั่นมาแย่งพี่ไปจากฉันแน่อารุณากำหมัดแน่นขณะวางแผนกับพรรคพวกที่ไว้ใจได้เธอหมายกำจัดดอกอ้อให้พ้นทางเพื่อครอบครองพี่ชายไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วจะทำยังไงล่ะอารุณาเราจะกำจัดยายนั่นยังไงดีฉันมีแผนต้องลักพาตัวยายนั่นไปขังไว้ที่ไกลๆแล้วจัดฉากว่ายายนั่นหนีหายไปเองโหดร้ายชะมัดแต่ฉันจะช่วยเธอเองวันต่อมาดอกอ้อเดินกลับบ้านอย่างเหนื่อยล้าหลังเลิกเรียนแต่แล้วจู่ๆก็ถูกกลุ่มคนร้ายเข้ามาลุมล้อมจู่โจมช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะเธอพยายามดิ้นรนต่อสู้แต่ถูกพวกมันจับมัดมือและปิดปากเอาไว้ก่อนจะถูกลักพาตัวไปยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งพวกมันผลักเธอลงไปในหลุมหลบภัยร้างแล้วปิดฝาอย่างไร้ความปราณีโดยไม่พูดจาสักคำช่วยด้วยช่วยฉันทีอย่าทำแบบนี้ใครก็ได้ช่วยทีแต่ความพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือก็เป็นเพียงเสียงสะท้อนอยู่ในหลุมมืดมิดเท่านั้นจนวันเวลาผ่านไปเธอก็เหลือแต่ร่างที่สู้ผอมอ่อนแรงและสิ้นหวังทำไมต้องเป็นฉันพอเธออยู่ไหนเสียงอ่อนแรงของเธอครวญครางเรียกหาคนรักแต่ก็ไร้คำตอบจนท้ายที่สุดเธอก็สิ้นใจมือทั้งสองยังคงกำแน่นด้วยความแค้นกว่าจะมีคนพบศพทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วไม่นะดอกอ้อทำไมต้องเป็นแบบนี้ผมขอโทษผมปกป้องคุณไม่ได้เขาคุกเข่าลงกับพื้นโอบกอดศพของเธอเอาไว้น้ำตาไหลพรากด้วยความอาลัยและเสียใจรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเธอได้เสียใจด้วยนะคะพี่อารุณาแซงทำเป็นปลอบโยนทั้งที่ในใจก็รู้ดีว่าตัวเองคือตัวการที่อยู่เบื้องหลังแต่ไม่มีใครรู้ความจริงนี้เลยคดีของดอกอ้อถูกสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุที่เธอพลัดตกลงไปในหลุมเองไม่มีใครสงสัยเรื่องนี้สักนิดมีเพียงแค่ความเศร้าโศกที่สูญเสียเธอไปตลอดกาลผมสัญญานะดอกอ้อว่าจะไม่มีวันลืมคุณจะรักคุณตลอดไป20 ปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายที่ทำให้ดอกอ้อเสียชีวิตอย่างปริศนาชีวิตของทุกคนก็ดำเนินไปตามปกติแต่ความทรงจำและรอยแผลในใจยังคงอยู่ทรงพลยังคงใช้ชีวิตอย่างอ้างว้างและโดดเดี่ยวเขาไม่เคยลืมรักแรกอย่างดอกอ้อและยังคงตามหาเบาะแสการตายที่แท้จริงของเธออยู่เสมออารุณาก็ใช้ชีวิตอย่างหรูหราตามภาษาคนรวยแต่ก็ไม่เคยหายจากความรู้สึกผิดที่หลอกหลอนมาเป็นระยะบางครั้งก็นึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปและแล้วก็มีเด็กสาวคนหนึ่งที่เพิ่งเกิดใหม่ที่โรงพยาบาลเล็กๆในต่างจังหวัดเธอมีชื่อว่าดวงยี่หวาเธอเกิดมาท่ามกลางความยากลำบากพ่อแม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูเธอ
สิ่งที่พิเศษสำหรับดวงยี่หวาคือเธอมีความทรงจำบางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิดเหมือนระลึกชาติได้แต่จำรายละเอียดไม่ค่อยได้เมื่อเธอเริ่มโตขึ้นความทรงจำเก่าๆก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในความฝันเธอมักจะเห็นภาพชายหนุ่มหน้าตาคมคายคนหนึ่งที่เอ่ยถ้อยคำรักใคร่เธอเสมอแต่ก็มักจะจบลงด้วยฉากอันน่าเศร้าทำไมฉันถึงได้ฝันแบบนี้บ่อยๆจังเธอสงสัยกับเรื่องราวในฝันทว่ายังคงใช้ชีวิตต่อไปตามปกติโดยไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตกำลังจะพาเธอย้อนกลับไปพบกับความหลังที่ตัวเองเคยจากมาเมื่อดวงยี่หวาอายุได้20เธอก็ตัดสินใจเดินทางมาเรียนต่อที่กรุงเทพเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นโดยได้ทุนเรียนมาช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัววันแรกในรั้วมหาวิทยาลัยเธอตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ใหม่เดินสำรวจไปรอบๆด้วยแววตาอันสดใสและรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้าแต่แล้วความรู้สึกปวดเหน็บแปลบขึ้นมาที่ศีรษะเมื่อสายตาไปสะดุดเข้ากับชายหนุ่มใบกลางคนที่กำลังเดินสวนมาเธอรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอย่างประหลาดภาพความฝันเก่าๆผุดขึ้นมาในห้วงความคิดอย่างรวดเร็วชายหนุ่มคนนั้นก็คือศาสตราจารย์ทรงพลอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยเขาเดินผ่านเธอไปโดยไม่ทันสังเกตแต่สายตาของเธอกลับมองเขาอย่างไม่ละวางสายตาดวงยี่หวานั่งครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ได้พบศาสตราจารย์ทรงพลเธอสงสัยว่าทำไมถึงดูคุ้นหน้าคุ้นตาจังและมีความเชื่อมโยงกับความฝันแปลกๆของเธอแล้วโอกาสที่จะได้เจอเขาอีกครั้งก็มาถึงเมื่อดวงยี่หวามีนัดพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อวางแผนการเรียนเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องพร้อมใจที่ระทึกและเห็นศาสตราจารย์ทรงพลนั่งรออยู่รู้สึกได้ถึงสายตาที่เขามองมาอย่างเป็นมิตรเธอหันขึ้นสบตาเขาแล้วก็ต้องอึ้งไปเมื่อเห็นภาพเก่าๆจากความฝันแวบเข้ามาในห้วงความคิดมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมาในสมองของเธอตอนนั้นสัญญานะว่าจะรักกันตลอดไปไม่มีวันทิ้งกันเสียงนั้นดังก้องชัดเจนราวกับว่าคนที่พูดคือชายตรงหน้าดวงยี่หวาสะดุ้งเฮือกความรู้สึกปวดหนึบวูบขึ้นมาในศีรษะเธอหน้าซีดเผือดจนทรงพลต้องรีบทักขึ้นเป็นอะไรหรือเปล่าครับดูหน้าซีดๆนะดวงยี่หวารีบปฏิเสธบอกว่าแค่ตื่นเต้นเท่านั้นเองส่งผลยิ้มให้กำลังใจแล้วก็เริ่มคุยเรื่องการเรียนเขาให้คำปรึกษาแนะนำวิชากิจกรรมต่างๆดวงยี่หวาได้ดีเมื่อการสนทนาจบลงส่งผลก็ลุกขึ้นจับมือเธอเบาๆเพื่อให้กำลังใจแต่ทันทีที่ผิวกายสัมผัสกันดวงยี่หวากลับรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตเธอชักมือกลับอย่างรวดเร็วลุกพรวดออกจากห้องและวิ่งออกไปทิ้งให้ทรงพลมองตามอย่างงุนงงทรงพลกลับมานั่งคิดถึงดวงยี่หวาอยู่ในห้องทำงานเขารู้สึกเหมือนว่าคุ้นเคยกับเธอแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนมาก่อนทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นทรงพลรีบกดรับสายทันทีฮัลโหลคุณทรงพลครับผมมีเรื่องสำคัญจะบอกเกี่ยวกับคดีของดอกอ้อเมื่อ20 ปีก่อนทรงพลชะงักไปนิดหนึ่งเมื่อได้ยินเรื่องคนรักเก่าที่จากไปอย่างกระทันหันคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอครับความจริงแล้วก็คือดอกอ้อไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่เธอถูกฆาตกรรมครับฆาตกรรมแล้วใครที่เป็นคนทำคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนั่นแหละคนที่ริษยาความสัมพันธ์ของคุณกับดอกอ้อทรงพลเบิกตาโพลงความจริงทำให้เขาช็อกและสุดตัวลงนั่งกับเก้าอี้สมองประติดประต่อเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วไม่จริงผมไม่เชื่อ
อรุณาต้องไม่ทำแบบนั้นผมมีหลักฐานมีคนเห็นเธอพาพรรคพวกไปลักพาตัวดอกอ้อในคืนนั้นและหลังจากนั้นดอกอ้อก็หายตัวไปจนกระทั่งมาพบศพในหลุมหลบภัยนั่นแหละครับทรงพลรู้สึกว่าโลกทั้งใบถล่มทลายต่อหน้าเขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าญาติผู้เป็นที่รักของตัวเองจะทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนั้นเรื่องราวในอดีตที่ถูกเปิดเผยกลายเป็นแผลใหญ่ที่สาหัสกว่าเดิมทรงพลโกรธแค้นและคิดติดตามหาความยุติธรรมให้กับดอกอ้อส่วนดวงยี่หวาเธอก็ยังคงมีความฝันแปลกๆเข้ามาหลอกหลอนอยู่เนืองๆและทุกครั้งที่เจอทรงพลอาการปวดหัวและหลอนก็กำเริบเธอสงสัยตัวเองมากขึ้นทุกทีจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญธรรมดาหรือว่ามันคือลางสังหรณ์บางอย่างที่กำลังบอกใบ้เธอถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตดวงยี่หวาตัดสินใจหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้เธอต้องการคำตอบจากศาสตราจารย์ทรงพลไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเขาอีกสักกี่ครั้งเธอพยายามหลบเลี่ยงที่จะพบหน้าเขาด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ผุดขึ้นมาในความคิดเพราะเชื่อว่าเขาอาจจะเป็นต้นเหตุของมันดวงยี่หวาเริ่มแสดงอาการผิดปกติมากขึ้นบางครั้งก็นั่งเหม่อลอยพูดคนเดียวเพื่อนๆก็เริ่มสังเกตและรู้สึกเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมากดวงเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ดูไม่ค่อยสบายเลยไม่มีอะไรหรอกแค่เครียดนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งดวงยี่หวาต้องมาเจอศาสตราจารย์ทรงพลโดยบังเอิญอีกครั้งเธอตกใจจนวิ่งหนีออกมาทั้งที่เขายังไม่ทันได้ทักทายภาพฉากสยดสยองผุดขึ้นมาอีกครั้งดวงยี่หวาปวดหัวตุบๆก่อนจะค่อยๆทรุดหวบลงไปทรงพลเห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งมาประคองใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อคุณเป็นอะไรหรือเปล่าผมเห็นคุณวิ่งออกมาแล้วก็ล้มลงดวงยี่หวาสะดุ้งตื่นเมื่อเห็นว่าตัวเองอยู่ในอ้อมแขนของทรงพลเธอรีบดิ้นออกมาก่อนจะวิ่งหนีไปอีกครั้งโดยไม่หันกลับมามองทรงพลมองตามอย่างสงสัยเขารู้สึกผิดปกติกับท่าทีของเธอทำไมถึงได้หวาดกลัวและหนีหน้าเขาขนาดนั้นเมื่อวิ่งมาได้ระยะหนึ่งก็หยุดพิงผนังหอบหายใจเหงื่อท่วมกายในหัวยังคงวนเวียนอยู่กับฉากสยองเมื่อครู่นี่ฉันเป็นอะไรไปทำไมฉันถึงได้กลัวเขาขนาดนี้หรือว่าเขาจะเป็นคนร้ายที่เคยทำร้ายฉันเธอกุมศีรษะสับสนหวาดระแวงสิ่งเหล่านี้จะมีความเชื่อมโยงกับศาสตราจารย์ทรงพลอย่างไรแล้วทำไมต้องเป็นเธอที่ต้องมาพบเจอเรื่องแบบนี้คำถามที่ยังไร้คำตอบยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของดวงยี่หวาเธอตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงให้ได้ต่อให้ต้องเจ็บปวดหรือกลัวขนาดไหนเธอก็จะต้องรู้ให้ได้ว่าศาสตราจารย์ทรงพลเป็นใครกันแน่ด้วยความไม่สบายใจและกังวลใจทรงพลตัดสินใจเข้าไปพบอรุณาน้องสาวของเขาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อ20 ปีก่อนอรุณาพี่ต้องการคำตอบเกี่ยวกับการตายของดอกอ้อพี่ยังจะมาถามเรื่องนี้อีกทำไมคะมันผ่านไปตั้งนานแล้วนะคะพี่ได้รับการติดต่อว่ามีคนบอกว่าเธอเกี่ยวข้องกับการตายของดอกอ้อมันเป็นความจริงหรือเปล่าอรุณาถลึงตามองพี่ชายก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนสีหน้าถ้าพี่อยากรู้นักใช่ฉันเป็นคนกำจัดยายนั่นเองฉันไม่ชอบที่มาวุ่นวายกับพี่ทรงพลตะลึงกับสิ่งที่ได้ยินรู้สึกโกรธจนตัวสั่นนี่เธอโหดร้ายได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอแล้วทำไมถึงต้องฆ่าเธอด้วยก็เพื่อพี่ไงพี่ไม่เคยสังเกตบ้างเหรอ
ว่าฉันรักพี่ฉันทำทุกอย่างเพื่อพี่แต่พี่กลับมองข้ามความรู้สึกของฉันไปพอได้แล้วนี่มันความคิดของเด็กอนุบาลพี่ไม่เคยคิดกับเธอมากกว่าพี่น้องหรอกเธอก็รู้ดีอารุณากัดฟันกรอดน้ำตาแห่งความแค้นไหลรินก่อนจะรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นทรงพลได้แต่มองตามน้องสาวโดยความรู้สึกสับสนโกรธและเสียใจคำสารภาพที่เขาได้ยินมันยิ่งตอกย้ำความผิดพลาดของเขาในอดีตชายหนุ่มกลับมาทบทวนเรื่องราวต่างๆภาพความหลังค่อยๆประติดประต่อกันสะท้อนถึงความอ่อนแอและละเลยที่มีแต่คนรอบข้างที่นำพาความเศร้าโศกมาสู่ทุกคนทรงพลได้แต่นั่งนิ่งเสียใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเขาสูญเสียความรักที่สำคัญไปและต้องทนทุกข์กับความจริงอันขมขื่นที่ได้รับรู้ในขณะเดียวกันดวงยี่หวาก็เริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับความทรงจำที่เกิดขึ้นกับตัวเองเธอค้นคว้าเรื่องการกลับชาติมาเกิดและการย้อนอดีตพยายามเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าหากันเธอเริ่มรับรู้ว่าตัวเองอาจเป็นดวงวิญญาณของดอกอ้อที่กลับชาติมาเกิดและเธอกำลังจะได้เผชิญกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่ออดีตชาติหลังจากทราบความจริงอันขมขื่นจากปากของน้องสาวทรงพลก็จมอยู่กับความคิดเรื่องราวในอดีตและสิ่งที่เขาควรจะทำต่อไปชายหนุ่มตัดสินใจสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับการตายของดอกอ้อเขาลาออกจากมหาวิทยาลัยชั่วคราวเพื่อทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องนี้แต่ยิ่งสืบค้นเขาก็ยิ่งสับสนเพราะไม่มีหลักฐานหรือพยานใดๆที่จะยืนยันว่าน้องสาวของเขาเป็นฆาตกรแล้วทำไมคนที่โทรมาบอกเรื่องนี้ถึงได้ไม่แสดงตัวแล้วเขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกันคำถามที่ยังไร้คำตอบทำให้ทรงพลเริ่มสงสัยว่าอาจมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างที่เขาไม่รู้ขณะเดียวกันดวงยี่หวาก็สืบค้นเรื่องราวในอดีตของตัวเองจนรู้ว่าเธอคือดอกอ้อที่กลับชาติมาเกิดใหม่และทรงพลคือคนรักเก่าของเธอเองความทรงจำเก่าๆที่มีมันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในชาติที่แล้วแต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ขาดหายไปจนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบกับคนแปลกหน้าที่อ้างว่าเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เมื่อ20 ปีก่อนที่จริงแล้วฆาตกรตัวจริงไม่ใช่อรุณาแต่เป็นคนอื่นอะไรนะคะแล้วใครล่ะคะที่เป็นคนฆ่าดอกอ้อตอนนั้นฉันแอบเห็นว่าเมื่อดวงยี่หวาทราบความจริงทั้งหมดเธอก็ต้องตกตะลึงและตกใจก่อนจะรีบไปหาทรงพลทันทีเพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เขาฟังนี่มันเรื่องอะไรกันแล้วทำไมคุณถึงรู้เรื่องพวกนี้ดวงยี่หวากลั้นน้ำตามองทรงพลเข้าไปในดวงตาด้วยแววตาอันอ่อนโยนชายหนุ่มถึงกับอึ้งความรู้สึกคุ้นเคยแล่นผ่านมาอย่างบอกไม่ถูกเพราะว่าฉันคือดอกอ้อไงคะพอลฉันจำอดีตชาติได้แล้วทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับเราทรงพลตะลึงและตกใจกับสิ่งที่เธอเอ่ยออกมาความรู้สึกสับสนปนเปกับความเจ็บปวดทุกอย่างที่เขาเคยสงสัยบัดนี้ก็ได้รับคำตอบแล้วเมื่อความจริงได้ถูกเปิดเผยทั้งดวงยี่หวาและทรงพลต่างรู้สึกทั้งประหลาดใจและโล่งใจพวกเขาตระหนักว่าแท้จริงแล้วก็มีความรู้สึกผูกพันกันตั้งแต่อดีตชาติดวงยี่หวาเล่าถึงเรื่องราวและความทรงจำทั้งหมดให้ทรงพลฟังรวมถึงเบาะแสเกี่ยวกับฆาตกรตัวจริงว่าแท้จริงแล้วอารุณาก็เป็นเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้นคนร้ายที่แท้จริงหนีรอดไปได้ตั้งแต่ตอนนั้นพวกเขาใช้เวลาพูดคุยทำความเข้าใจกันปฏิปต่อเรื่องราวต่างๆจนกระจ่างชัดเจนทำให้ทรงพลสบายใจขึ้นที่รู้ว่าน้องสาวไม่ได้เป็นฆาตกรผมขอโทษนะครับดอกอ้อ
ไม่สิ ยี่หวา ที่ไม่สามารถปกป้องคุณได้ในตอนนั้น ไม่เป็นไรแล้วค่ะพอลสิ่งที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีแล้วล่ะค่ะทรงพลมองเข้าไปในดวงตาของเธอภาพเก่าๆที่เคยสร้างรอยแผลในใจค่อยๆเลือนหายแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความสุขเขาอบกอดร่างบางของดวงยี่หวาเอาไว้ต่างฝ่ายต่างซาบซึ้งกับความรู้สึกที่หวนคืนมาความรักครั้งใหม่ในร่างใหม่แต่หัวใจเก่าที่เชื่อมโยงกลับมาแต่ปางก่อนทั้งคู่ตกลงใจเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันเยียวยาบาดแผลเก่าและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันมากมายแม้อุปสรรคในอดีตจะโหดร้ายแต่ก็ไม่อาจขวางกั้นความรักที่แท้จริงในปัจจุบันส่วนเรื่องฆาตกรตัวจริงนั้นทรงพลก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนคดีนี้เป็นอย่างดีโดยมีดวงยี่หวาคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างจนในที่สุดความจริงก็ปรากฏคนร้ายถูกจับไปดำเนินคดีและทั้งสองก็กลับมามีชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปขอโทษค่ะขอทราบเที่ยวบินไปเมลเบิร์นหน่อยได้ไหมคะเสียงหวานของสาวสวยในชุดกระโปรงและเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนของสายการบินเวิลด์สกายดังขึ้นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของสนามบินนานาชาติเธอคือชรินดาแอร์โฮสเตสสาววัย 25 ปีที่กำลังจะต้องบินไปทำงานที่เมลเบิร์นหลังจากที่ได้รับคำตอบแล้วชรินดาก็ขอบคุณพนักงานก่อนจะเดินไปยังจุดตรวจร่างกายและสัมภาระระหว่างทางก็ได้ยินเสียงประกาศตามสายของสายการบินดังขึ้นสลับกันไปทำให้บรรยากาศภายในสนามบินคึกคักไปอีกสิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ชลินดารักในอาชีพแอร์โฮสเตสมากเป็นพิเศษเธอได้พบปะผู้คนมากมายได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกแม้จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าเป็นส่วนใหญ่ก็ตามขอโทษครับคุณทำบัตรโดยสารตกน่ะจู่ๆเสียงทุ้มดังขึ้นจากด้านหลังพร้อมกับมือหนาที่ยื่นบัตรโดยสารของเธอมาให้ชาลินดารับบัตรนั้นมาด้วยความตกใจเล็กน้อยคุณรณพีใช่ไหมครับชาลินดาจำผมได้ด้วยเหรอไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันอีกนะตั้งแต่เรียนจบสถาบันการบินเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยรณพีหรือกัปตันรณพีนักบินหนุ่มวัย30 ปีจากสายการบินสกายแอร์เขาจำได้ว่าเคยเรียนอยู่สถาบันเดียวกันกับชรินดาแต่คนละรุ่นกันและมักจะเห็นหน้ากันเวลาเปลี่ยนเที่ยวบินอยู่เสมอแต่ก็ไม่เคยได้คุยกันสักทีจำได้สิคะว่าแต่วันนี้คุณจะบินไปไหนล่ะคะไปเมลเบิร์นเหมือนกันครับแล้วคุณล่ะบินกี่โมง13.25ค่ะแล้วคุณรณพีบินรอบไหนคะผมบินรอบ15 นาฬิกาครับถ้าอย่างนั้นเราไปดื่มกาแฟด้วยกันก่อนดีไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองชรินดามองหน้าอีกฝ่ายอย่างใคร่ครวญสักพักก่อนจะอมยิ้มแล้วพยักหน้าตอบตกลงส่วนรณพีก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างไม่ปิดบังพวกเขานัดแนะกันว่าจะเจอกันที่ร้านกาแฟหน้าประตู 5ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จสิ้นเสียก่อนระหว่างที่เดินทางมาที่ร้านกาแฟชารินดาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกสำหรับเธอแล้วรณพีเป็นคนที่ทำให้เธอประทับใจมาตั้งแต่สมัยเรียนทั้งหน้าตาหล่อเหลามีความมุ่งมั่นและทักษะการบินที่ยอดเยี่ยมแต่ด้วยความที่อีกฝ่ายค่อนข้างขี้อายเธอจึงไม่กล้าจะเข้าไปทักทายแต่ไม่คิดว่าวันนี้เขาจะเป็นฝ่ายชวนเธอคุยแถมยังมีมุกมาทักทายอีกมากมายคิดไปก็ทำเอาเธอยิ้มกับตัวเองโทษทีนะครับที่ให้รอหวังว่ากาแฟจะยังร้อนอยู่นะรณพีถือแก้วกาแฟ2 แก้วเดินเข้ามานั่งที่โต๊ะก่อนจะเลื่อนแก้วหนึ่งให้กับชรินดาเธอรับมาแล้วยกจิบเบาๆ
ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาคู่สนทนาตรงหน้าขอบคุณมากเลยนะคะที่ชวนมาเลี้ยงกาแฟจริงๆแล้วเราก็อยากจะคุยกับคุณรณพีมานานแล้วล่ะแต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสสักทีอยากคุยกับผมเหรอครับผมนี่ต่างหากที่อยากคุยกับคุณมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ก็นะเก้ๆกังๆอยู่นั่นแหละดีใจนะคะที่วันนี้เราได้มีโอกาสรู้จักกันจริงๆจังๆแล้วก็ได้คุยกันแบบนี้ แต่วันนี้คุณรณพีจะอยู่เมลเบิร์นกี่วันเหรอคะ3 วันครับงั้นเรามาแลกเบอร์กันไหมเพื่อตอนที่อยู่ที่นู่นจะได้ไปเที่ยวด้วยกันหรือไม่ก็คุยกันแก้เหงาน่ะชาลินดายิ้มกว้างพร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมากดแลกเบอร์กับรณพีทันทีเธอดีใจที่ได้แลกเบอร์กับเขาอย่างน้อยก็มีหวังได้คุยกันมากขึ้นในวันแรกบนพื้นแผ่นดินประเทศออสเตรเลียการได้นัดเจอและทำความรู้จักกับนักบินและแอร์โฮสเตสก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ข้ามสายการบินที่ต่อไปนี้หัวใจของพวกเขาจะโบยบินข้ามฟ้าไปพร้อมๆกันหลังจากได้คุยกันอีกสักพักชลินดาก็ต้องรีบแยกตัวไปทำงานรณพีก็นั่งอยู่ที่ร้านต่ออีกสักพักพลางหยิบมือถือขึ้นมาดูเบอร์ที่เพิ่งแลกกับเธอไปเขายิ้มกริ่มด้วยความดีใจเขาแอบชอบชรินดามาตั้งแต่สมัยเรียนที่สถาบันการบินแต่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกันสักครั้งจนวันนี้ได้เจอโดยบังเอิญก็ถือว่าเป็นโชคดีเย่ได้เบอร์ชลินดาแล้วคราวนี้ต้องคุยให้สนุกบ่อยๆซะแล้วเขาพูดพลางกำหมัดชกอากาศดูท่าทีเหมือนเด็กน้อยดีใจที่ได้ของเล่นใหม่อย่างนั้นก่อนจะเก็บมือใส่กระเป๋าแล้วต้องไปทำงานภารกิจของตัวเองบ้างหลายชั่วโมงผ่านไปเครื่องบินทั้ง2 สายการบินก็ร่อนลงจอดที่สนามบินเมืองเมลเบิร์นเป็นจังหวะเดียวกันกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะคล้อยตามลงสู่ขอบฟ้าเปล่งประกายสีทองอมชมพูงามจับตาราวกับเป็นการต้อนรับการกลับมาอย่างอบอุ่นในที่สุดก็ได้มาเหยียบแผ่นดินออสเตรเลียอีกครั้งที่นี่ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยเธอเดินออกจากสนามบินพร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็กสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดรู้สึกผ่อนคลายหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันแต่แล้วเธอก็ต้องสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อมือถือสั่นขึ้นมาเธอหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามีข้อความจากรณพีเดินทางถึงโรงแรมแล้วเหรอครับผมเพิ่งไปเช็คอินมาพอดีห้องสวยมากเลยคุณพักโรงแรมอะไรอ่ะชลินดายิ้มกับข้อความนั้นแล้วก็รีบตอบกลับไปทันทีว่าเธอกำลังเดินทางไปที่โรงแรมใกล้ที่พักของเขาแล้วคุณลลพีล่ะพักที่ไหนข้อความตอบกลับก็คือโรงแรมเดียวกันกับที่เธอกำลังจะไปพักนั่นเองชลินดาอ่านข้อความแล้วก็อมยิ้มแอบคิดในใจว่าโชคดีจังที่ได้พักโรงแรมเดียวกันเผลอๆจะได้เจอกันไม่รู้กี่ครั้งคิดไปคิดมาก็ทำเอาตื่นเต้นตกดึกหลังจากเช็คอินและสัมภาระเข้าที่เรียบร้อยแล้วชลินดาก็ตัดสินใจกดหารณพีตามเบอร์ที่เขาให้ไว้ในใจตอนนั้นเต้นระรัวเมื่อได้ยินเสียงทุ้มในสายตอบรับฮัลโหลสวัสดีครับคุณชลินดาสวัสดีค่ะคุณรณพีเอ่อฉันอยู่ห้อง706นะคะปรากฏว่าเราอยู่ห้องติดกันเลยก็เลยอยากโทรหาคุณหน่อยนะคะให้ตายสิห้องติดกันเลยเหรอเนี่ยแม้ถ้างั้นอีกสักพักผมขอไปเคาะห้องหน่อยนะจะได้คุยกันสบายๆชาลินดายิ้มกับคำชวนนั้นใจเต้นแรงขึ้นไปอีกนี่เธอจะได้เจอรณพีตัวเป็นๆอีกแล้วหรือได้สิคะฉันจะรอนะไม่ถึง5 นาทีเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นชาลินดา
รีบวิ่งไปเปิดประตูภาพตรงหน้าคือรณพียืนยิ้มให้เธอในมือถือถุงขนมขบเคี้ยวกับเครื่องดื่มดูเหมือนจะเตรียมจัดปาร์ตี้เล็กๆในห้องของเธออย่างนั้นเอาของโปรดมาฝากครับไม่รู้ว่าชอบแบบไหนก็เลยหยิบมาหมดเลยจะได้นั่งกินไปแล้วก็คุยกันไปด้วยชาลินดายิ้มรับและเชิญเขาเข้ามาในห้องใจเต้นตึกตักไปหมดแค่คิดว่าจะได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง2 ต่อ 2แบบนี้เธอก็ตื่นเต้นอย่างมากพวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันในคืนนั้นไปกับการนั่งคุยสารทุกข์สุขดิบเล่าเรื่องตลกในวงการการบินให้กันและกันฟังรวมถึงพูดคุยถึงอนาคตและความฝันที่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขช่วงเวลา2 ชั่วโมงที่อยู่ด้วยกันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนเป็นเพียงเสี้ยววินาทีพวกเขาแทบไม่อยากจะให้มันจบลงคืนนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้มานั่งคุยด้วยผมมีความสุขมากเลยคืนนี้เป็นคืนที่ชรินดาฝันดีที่สุดเป็นความฝันที่มีรณพีอยู่ด้วยราวกับว่าพวกเขาได้อยู่ด้วยกันเช้าวันใหม่ชรินดาตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสเธอยังคงนึกถึงบทสนทนาเมื่อคืนกับรณพียังไม่เลือนหายแล้ววันนี้เธอก็มีนัดกับเขาด้วยว่าจะไปทานข้าวด้วยกันซึ่งเธอก็ตั้งตารอเป็นพิเศษให้ตายสิฉันจะใส่ชุดอะไรดีนะต้องสวยเป๊ะสมกับเป็นแอร์โฮสเตสแห่งปีเลยนะยะเธอคุยกับตัวเองพลางจัดแจงแต่งหน้าทำผมให้สวยเลิศใส่ชุดกระโปรงสีขาวพร้อมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนเผยให้เห็นผิวขาวผ่องที่ขับผิวสาวเอเชียอย่างเธอได้เป็นอย่างดีจนเมื่อมองในกระจกก็อดชื่นชมตัวเองไม่ได้หลังจากนั้นไม่นานชรินดาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเธอเดินไปเปิดประตูอย่างใจจดใจจ่อหัวใจดวงน้อยเต้นระรัวเมื่อคนที่รอคอยปรากฏขึ้นตรงหน้าอรุณสวัสดิ์ครับคุณชรินดาวันนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยขอบคุณค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณรณพีก็หล่อเหมือนกันนะคะจะว่าไปแล้ววันนี้หล่อกว่าเมื่อวานอีกนะ ขอบคุณครับเพราะวันนี้ผมตั้งใจจะไปเที่ยวกับคุณไงล่ะต้องหล่อเป็นพิเศษน้อยพร้อมไปหาอะไรทานกันหรือยังครับผมเห็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่ทางด้านโน้นเห็นว่าคุณชอบแพนเค้กด้วย2 หนุ่มสาวเดินเคียงข้างกันมุ่งตรงไปยังร้านแพนเค้กที่รณพีแนะนำบรรยากาศยามเช้าช่างสดชื่นเสียจริงแดดอุ่นๆกับลมเย็นๆปะทะใบหน้าราวกับเป็นการทักทายต้อนรับเช้าวันใหม่อย่างแสนวิเศษหลังจากทานแพนเค้กอร่อยๆจนอิ่มแล้วทั้งคู่ก็เดินไปขึ้นรถรางเพื่อชมเมืองเบลเบิร์นระหว่างนั่งรถชลินดาก็เผลอหนุนไหล่รณพีแอบกอดแขนเขาเบาๆด้วยความเคยชินรณพีก็ไม่ขัดขืนกลับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่เธอทำแบบนั้นวิวสวยจังเลยนะคะเมลเบิร์นเนี่ยไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็ยังมีมุมสวยๆให้เห็นตลอดเลยใช่ครับแต่สำหรับผมไม่มีอะไรสวยไปกว่าคนข้างๆคนนี้หรอกชลินดาหน้าแดงขึ้นมาทันทีเธอยิ้มอายจนแก้มปริแถมหัวใจก็เต้นระรัวคุณรณพีเนี่ยชอบทำให้ฉันเขินอยู่เรื่อยอ้าวก็มันจริงนี่นาคุณสวยมากผมพูดออกไปตามที่ผมเห็นเท่านั้นน่ะชลินดายิ่งเขินเข้าไปหนักก้มหน้าลงเล็กน้อยเพื่อซ่อนรอยยิ้มเธอรู้สึกประทับใจมากที่ได้ยินเขาชมตรงๆหลังคุยกันไปเรื่อยๆในที่สุดรถรางก็พาทั้งคู่มาถึงย่านที่สวยที่สุดใจกลางเมืองของเบลเบิร์นที่เหมาะกับการเดินเล่นพักผ่อนทั้งสองเดินชมสวนใช้เวลาด้วยกันตลอดทั้งวันโดยไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนตกเย็น
พระอาทิตย์คล้อยต่ำทิ้งแสงสีส้มงดงามไว้เบื้องหลังชรินดานั่งมองแสงอาทิตย์อัสดงอยู่ในอ้อมกอดของรณพีเขากอดเธอจากด้านหลังซบใบหน้าลงที่ไหล่บางของเธอริมฝีปากกระซิบถ้อยคำหวานข้างๆหูเหนื่อยไหมครับวันนี้ เที่ยวทั้งวันเลยแต่ผมมีความสุขมากเลยนะที่มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับคุณฉันก็มีความสุขมากๆเลยค่ะอยากให้เวลามันหยุดเดินตรงนี้จังเลยฉันอยากอยู่แบบนี้ไปนานๆชลินดาหลับตาดื่มด่ำกับความรู้สึกดีๆที่อยู่ในอ้อมกอดของรณพีวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่สุดพิเศษที่สุดที่มีเขาอยู่เคียงข้างแม้จะยังไม่มีใครเอ่ยคำรักออกมาสองหัวใจที่เต้นระรัวไม่เป็นจังหวะก็บอกได้ถึงความรู้สึกที่มีให้แก่กันไม่ช้าก็เร็วคำรักก็คงหลุดออกจากปากของใครสักคนคงเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของความสัมพันธ์ที่พวกเขาร่วมกันเขียนขึ้นมาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วชลินดาและรณพีต่างก็ต้องเดินทางกลับยังเมืองไทยเพื่อกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอาชีพแอร์โฮสเตสและนักบินนั้นทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนท้องฟ้าเป็นส่วนใหญ่แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลดลงเลยและแล้ววันหนึ่งโอกาสสำคัญที่จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปก็มาถึงชลินดาเราคบกันมากี่ปีแล้วนะผมคิดว่าถึงเวลาแล้วเวลาอะไรเหรอคะเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตแต่งงานกับผมนะผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทุกวินาทีร่วมกับคุณชลินดาอึ้งกับคำขอแต่งงานที่ไม่ทันตั้งตัวน้ำตาแห่งความยินดีไหลอาบแก้มเธอพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสค่ะฉันจะแต่งงานกับคุณเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดไปรณพีดีใจสุดขีดรีบสวมแหวนเพชรเม็ดงามที่เตรียมมาประดับนิ้วนางข้างซ้ายของคนรักก่อนจะฉุดร่างเข้ามากอดแน่นด้วยความรักและดีใจหลังจากนั้นไม่นานพิธีแต่งงานอันอบอุ่นก็จัดขึ้นท่ามกลางแขกเรือญาติมิตรเจ้าบ่าวเจ้าสาวในชุดสีขาวประกาศคำมั่นสัญญาต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีและชื่นชมความรักของทั้งคู่ชีวิตคู่หลังแต่งงานของชลินดาและรณพียังคงเป็นชีวิตที่ผูกพันกับนภาอากาศเช่นเดิมพวกเขายังทำงานบนเที่ยวบินเหมือนเดิมหลายปีผ่านไปชลินดาและรณพีก็มีลูกสาวน่ารัก2 คนเป็นความสุขของครอบครัวที่เพิ่มพูนขึ้นมาอีกแต่เมื่อถึงเวลาเกษียณนักบินและแอร์โฮสเตสคู่รักก็ยังคงมีสุขภาพแข็งแรงเต็มเปี่ยมด้วยความสุขที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกความรักของกัปตันหนุ่มและแอร์สาวที่ถักทอสายใยรักที่ยิ่งนับวันก็ยิ่งหนักแน่นมั่นคงสมกับที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการมาด้วยกันเพราะฟ้าไม่อาจกั้นความรักของทั้งคู่ได้